อัปเดตเส้นทางพายุโซนร้อนดานัทขณะนี้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วมื้อนี้ก็อยู่ว่าตอนเช้ามื้อนี้วันอยู่ประเทศฮ่องกงกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาทางเกาะไหหลำประเทศเวียดนามทางฮานอยเกาะไหหลำอ่าวตังเกียสำหรับพายุโซนร้อนดานัทหลังจากถล่มไต้หวันมาอ่อนกำลังลงเป็นดำก้นกระต่ำเป็นพายุดีเพรสชันจะทำมามีฝนตกกระจายบางพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ภาคกลางของประเทศไทยส่วนมากจะตกเวลาตอนบ่ายๆสำหรับภาคอีสานมื้อนี้ฝนจะลดลงจักหน่อยจะมีอยู่แถวภาคเหนือตอนล่างและภาคเหนือตอนบนภาคใต้ภาคอีสานก็บ่ค่อยมีฝนปานใดสำหรับค่ำคืนนี้เนาะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยบ่ฝนหนักอันนี้ภาคใต้ก็หนักแถวสุราษฎร์ธานีตามภาพจำลองภาพโมเดลพี่น้องสำหรับฝนค่ำคืนนี้เนาะกลุ่มที่แดงๆอยู่แถวเวียดนามใกล้กับศูนย์กลางของพายุดีเพรสชันพี่น้องสำหรับอัปเดตสภาพอากาศ